วส.ไพศาลนะครับศิษย์เก่ามหาวิทยาลัยอินเตอร์เนเชียนะครับฝากถึงน้องๆนะครับที่อยากเป็นวิศวกรนะครับมาเรียนนะครับโรงเรียนวิศวกรกันนะครับคณะวิศวกรรมศาสตร์นะครับสาขาวิศวกรรมไฟฟ้าและพลังงานนะครับอย่างสายวิศวกรออกแบบนะครับก็จะอยู่ในบริษัทที่ออกแบบระบบไฟฟ้าโซลาร์เซลล์นะครับเขียนแบบแล้วก็เซ็นรับรองนะครับซึ่งเรียนจบมาแล้วเราไปขอใบรับรองหรือใบประกอบวิชาชีพหรือใบกว.จากสภาวิศวกรนะครับซึ่งทางมหาวิทยาลัยได้รับรองจากสภาวิศวกรเรียบร้อยแล้วนะครับนี่หน้างานจริงนะครับฝากน้องๆนะครับสนใจก็ติดต่อประสานงานกับทางมหาวิทยาลัยอินเตอร์เนเชียนะครับขอบคุณมากครับเดี๋ยวพบกันครับบ๊ายบายครับ